สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะก็อยู่กับเฟิร์นเองนะคะวันนี้เฟิร์นก็มาทำคลิป reaction เพลงรักติดไซเลนนะคะรักติดไซเลนรักโอเคนั่นแหละค่ะก็ถามว่ามาช้าไหมก็ช้านะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ออกไปประมาณหลายวันแล้วเนาะก็ตอนนี้ยอดวิวของเพลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ10 ล้านแล้วเท่าที่คือที่จะดูตอนนี้นะคะก็คือ10 ล้านแล้วล่ะแล้วโอเคก็เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงเหมือนกับแบบเปิดตัวของค่ายนาดาวมิวสิกนั่นเองนะคะปกตินาดาวก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับนักแสดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี้แบบมาทำมิวสิกด้วยก็เลยแบบว่ามีเพลงนี้ออกมาประกอบละครของเขาประกอบซีรีส์ที่เขาจะลงจอในเร็วๆนี้ไม่รู้ลงไปหรือยังอันนี้ไม่ชัวร์นะคะเพราะว่าไม่ได้แบบว่าติดตามซีรีส์ไงแต่ว่าเพลงมันแบบติดหูอะไรเงี้ยแบบคือคนก็แบบค่อนข้างติดหูกับเนื้อมันดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงกันเลยค่ะโอเคก็มีไอซ์พาริสกับแพรวานะคะร้องด้วยกันอะไรเงี้ยโอเคไปเลยคือแบบชอบสีผมแพรวามากอะอยากทำแต่ว่าแม่น่าจะไม่ให้ทำคืออยากทำแบบสีไม่รู้เข้ากับหน้าไหมอะแต่อยากทำมาชอบถ้าจะใส่ขนาดนี้ไม่รอแล้วนะโอ้ยแต่ถ้าเป็นไอแค่เห็นหน้าพี่ก็รู้สึกพี่เดี๋ยวแค่เห็นหน้าไอก็หายโกรธแล้วค่ะเขินโคตรย้ำอะปล่อยมือ3 รอบสะบัดมือบางทีจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อยน่ารักอะรู้สึกแบบดูแล้วเขินตอนเนี้ยคือเขินอยู่เขินที่อย่าไปคิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ตอนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจถึงสปอนตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันใจหายตลอดไม่ดูไม่ลาและไม่แค่เธอใจฉันสวยอะเพราะว่าสวยมากก็จะไม่คิดอะไรให้ฉันคิดได้ไหมก็เครื่องมันแฮงไม่อย่างนั้นก็เน็ตขาดเฟซมันลงก็ไลน์รู้อย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่แน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่แค่คิดถึงฉันเอาไว้ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ให้เลิฟแดนเซอร์ได้ไหมเหรอแรงที่ติคือดีไอ้บอกว่าเป็นเด็กใหม่ของนาดาชื่อน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะโอป้ามากเลยค่ะก็เธอยังเป็นเธอคนเดิมๆที่ชอบคิดไปเองและเธอยังเป็นเธอคนเดิมๆคนที่ง้อไม่เก่งโคตรชิคเลยแว่นอะใส่แล้วดูแบบเท่อะซันนี่ใหม่ก็สวยใช่ไหมพี่ซันนี่เขินอะเขินพี่ซันนี่มากน่ารักคือเสียงจะเข้ากล้องไหมเนี่ยโอ้ไปห้องน้ำใช่พี่ใหม่
ายไปทำอะไรต้องน้ำชายคะโอ้ยค่ะคือดีค่ะคือดูแบบฉันอยากเป็นแพรวาฉันอยากอยู่ท่ามกลางผู้ชายล้อมรอบเขินอ่ะก็ดูแล้วเขินค่ะทุกคนต้องมีอาการเดียวกันที่ดู MV นี้แล้วก็แบบรู้สึกแบบดูแลวอิ่มเอมอมยิ้มเพราะว่ามันเต็มไปด้วยผู้ชายน่ารักเขินอ่ะจำได้หน่อยนึงสำเนียงรักอ่ะโคตรรั่วแบงค์คือดีมากโอเคก็คืออย่างที่บอกทุกคนก็น่าจะมีอาการเดียวกันใช่ไหมคะแบบดูแล้วก็แบบรู้สึกว่าเขินดูแล้วอมยิ้มตามให้ฟีลอบอุ่นมากๆเลยนะคะก็คือแบบว่าทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฟังแล้วมันให้ฟีลกับมิกาเซ่มากๆเลยที่แบบเพลงทำให้เราแบบเหมือนได้นึกย้อนไปถึงอดีตในตอนนั้นที่แบบเฮ้ยมันเป็นเพลงที่มันเป็นแบบว่าค่ายเพลงที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันดูทันสมัยอะแล้วแบบพอเรามาตอนเนี้ยเราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนเราเติบโตมาด้วยกันกับเพลงไทยที่เป็นแนวๆอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกแบบอินแล้วก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกว่ามันอบอุ่นใช่มันรู้สึกแบบดูแล้วเขินด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเพลงอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะติดหูมากๆเลยนะคะอย่างท่อนฮุกหรืออะไรเงี้ยฟังแบบเดียวก็แบบค่อนข้างที่จะจำได้แล้วก็คือเชื่อว่าเราจะต้องทำเพลงที่ดีๆก็ออกมาให้เราได้แบบติดตามกันอีกเรื่อยๆนะคะก็แบบว่าอาจจะศิลปินของไม่ใช่ศิลปินดิคือเอานักแสดงมาเป็นศิลปินได้คือแบบสุดยอดมากๆเลยนะคะคือแบบดีสนับสนุนค่ะออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำวงเป็นวงบอยแบนด์อะไรอย่างงี้ก็ดีนะคะก็คือจะคอยติดตามนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนว่าหวีดรู้ใจมากกว่านะเขารู้สึกว่าอะไรอะคือแบบมันก็อย่างที่บอกอะมันก็แบบไม่รู้จะพูดอะไรมากก็มันเป็นการรีแอคชั่นคลิปถูกไหมแล้วเราก็แบบสีหน้าท่าทางอะไรเงี้ยมันก็ออกไปกับตอนที่เราดูอยู่แล้วอะนั่นแหละก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะคะรักติดไซเลนนั่นเองค่ะก็เดี๋ยวจะติดก็อย่าลืมแบบว่าไปเซิร์ชฟังหรือว่าเดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะก็คือหลายคนก็อาจจะฟังแล้วแหละเราก็แบบมาทำคลิปพอดีรีแอคชั่นของตัวเองมันเขินอ่ะอืมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละรู้สึกว่าเดี๋ยวจะพูดเยอะไปโอเคดังนั้นนะคะก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์ก็ได้แชร์ไปให้ถึงไอซ์พาริสหรือว่าแพรวาก็ดีนะคะแชร์ไปถึงนาดาวเลยว้าวโอเคก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกนะคะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะก็จะแบบพยายามอัพคลิปให้ถี่ขึ้นนะคะก็ฝากติดตามให้ด้วยนะมันคือมันเป็นส่วนหนึ่งอะแบบว่าก็อยากให้ทุกคนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าอยากให้รีแอคชั่นเพลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังพยายามที่จะทำคลิปรีแอคชั่นนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย